วัสดีญาติโยมทั้งหลายมาถวายอาหารกันเขาเรียกว่าถวายสุขภาพใจสุขภาพกายสุขภาพกายภาษาอังกฤษเรียกว่า physical health สุขภาพกายส่วนหลวงพ่อนี่จะให้สุขภาพใจเรียกว่าภาษาอังกฤษว่า mental health แล้วก็สุขภาพกายกับสุขภาพใจเนี่ยต้องบาลานซ์กันถ้าเอาแต่สุขภาพกายอย่างเดียวสุขภาพใจไม่เอาก็เสียตาช่างถ้าเอาแต่สุขภาพใจแต่ไม่เอาสุขภาพกายก็เสียตาช่างเหมือนกันเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้แสดงขันธ์ห้าคือกายกับใจรูปังก็แปลว่ารูปแต่คนเพื่อแปลเขาเรียกว่านอกบาลีรูปังเขาแปลว่าปืนที่จริงรูปังก็แปลว่ารูปแล้วก็เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นใจทีนี้เมื่อสุขภาพทั้งสองอย่างนี้พร้อมบริบูรณ์พร้อมแล้วที่ว่าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในเราที่เราเกิดมาเป็นคนเนี่ยคือคนเราเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วนี่มันจะมีความดีสองอย่างที่ติดตัวมาด้วยทุกคนจะต้องมีคือมนุษย์เนี่ยมีของดีติดตัวมาคือข้อที่หนึ่งความดีเลิศความเป็นเลิศข้อที่สองความสามารถสองอย่างนี้จะติดมาแต่ว่าเมื่อความดีทั้งสองอย่างติดตนตามตัวเรามาแล้วเราได้พัฒนาของดีที่เราได้มานั้นไหมอยู่ที่นี่อยู่ปัญหาอยู่ที่เราถ้าเราสามารถ ทำได้ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจเขาก็สามารถที่จะพัฒนาความดีสองอย่างนี้ให้เกิดขึ้นได้เพราะว่าความดีสองอย่างนี้มันจะไม่มีในจำพวกสัตว์จะเป็นช้างม้างัวควายจะเป็นสุนัขสุกรจะเป็นอะไรก็ตามถ้าชื่อว่าสัตว์ภาษาอังกฤษเขาว่า animal พวกสัตว์เนี่ยมันจะไถนาเอาไว้ไถนาไถมาเป็นหมื่นเป็นพันปีแก้ผ้าเป็นหมื่นเป็นพันปีพูดไม่ได้เป็นหมื่นเป็นพันปีมันทำคือยังไงเช่นมันทำทั้งสองอย่างนี้ให้เจริญไม่ได้ไม่เหมือนกับมนุษย์ในแต่ก่อนก็ไม่นุ่งผ้านะเหมือนกับงูกับควายเหมือนกันแต่ว่ามนุษย์ได้พัฒนาแล้วพัฒนาขึ้นมาจากไม่นุ่งผ้ามาเป็นแฟชั่นแล้วแต่ก่อนเสื้อตัวหนึ่งราคาบาทเดียวสองไม่ถึงบาทเลยหลวงพ่อยังไปซื้อกางเกงเลยจำได้เลยว่าตัวละ12 ตังค์มาตั้งแต่สมัย2465-66อะไรก็แล้วแต่ความพัฒนาของมนุษย์เนี่ยมันมีความสามารถทีนี้ทำไมมนุษย์จึงมีความสามารถแตกต่างกันก็เพราะว่าความสามารถนี่มันจะมีอยู่ที่ความตั้งใจจริงเพราะฉะนั้นจึงต้องแยกคนจำพวกนี้จะต้องเป็นผู้นำประเทศคนจำพวกนี้จะต้องเป็นกรรมกรคนจำพวกนี้จะต้องเป็นผู้จัดการคนจำพวกนี้จะเป็นเจ้าของห้างร้านบริษัทเขาแยกมาไว้เสร็จแล้ว แ
แต่ว่าเราจะเป็นอะไรนี่อยู่ที่ความสามารถของบุคคลนี่ถ้าหากว่าคนเรานี่ไม่พัฒนาแล้วนี่มันก็จะเหมือนสัตว์แม่น้ำลำคลองต่างๆที่เราใช้กันอยู่เนี่ยเมื่อ1,000 ปีที่แล้วหรือ500 ปีที่แล้วเนี่ยมันยังไม่มีเขื่อนมันเป็นแม่น้ำเฉยๆมันก็ได้ประโยชน์เหมือนกันทำไร่ทำนาไปตามเรื่องแต่พอเวลาเขาใช้ไฮเทคหรือเรียกว่าเทคนิคก็กลายเป็นเขื่อนมันก็กลายเป็นพลังงานพอกลายเป็นพลังงานก็กลายเป็นไฟฟ้าพอกลายเป็นไฟฟ้าก็กลายไปเป็นแสงสว่างไปเป็นเน็ตเลยไปเป็นคอมพิวเตอร์ไปเป็น iPad iPhone ที่เราใช้กันอยู่นี่มันมาจากกระแสไฟเพราะฉะนั้นที่มนุษย์ทำขึ้นมาได้นี่เพราะความเป็นเลิศเพราะความสามารถไม่ใช่เป็นเลิศเฉยๆถ้าไม่มีความสามารถแล้วเป็นเลิศไม่ได้แต่เพราะฉะนั้นในฐานของจิตของคนเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงแบ่งฐานเล็กฐานใหญ่บางคนฐานใหญ่บางคนฐานเล็กอันนี้จะแก้ไขยากจะแก้ไขยากคนที่เป็นฐานใหญ่จะมาเป็นฐานเล็กไปลำบากเป็นฐานเล็กจะมาแก้เป็นฐานใหญ่ก็ลำบากอันนี้มันเป็นฐานขึ้นมาเมื่อฐานแตกต่างกันแล้วนี่ความประสงค์หรือความต้องการนี่มันก็แตกต่างกันฉันไม่ทำงานเป็นกรรมกรจะไม่ต้องไปรับผิดชอบอะไรได้เงินเดือนก็นอนกินไปไม่ต้องคิดอะไรมากแต่คนที่ต้องการเป็นผู้นำประเทศนี่นับมาตั้งแต่ประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีเป็นอะไรก็แล้วแต่อันนั้นฐานจิตก็ใหญ่มันใหญ่มาจากกำเนิดแล้วแต่ก็มาซ่อมเอาหรือว่ามาพัฒนาเอาไอ้การที่มาพัฒนาเอาเนี่ยมันเป็นเฉพาะบุคคลผู้นั้นบุคคลผู้อื่นก็เป็นไม่ได้ เพราะฉะนั้นที่หลวงพ่อแนะนำสั่งสอนสมาธินี่จึงเป็นเรื่องถูกต้องที่สุดสำหรับชีวิตเพราะว่าสมาธินี่เราก็ได้มาแต่กำเนิดเหมือนกันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าสมาธิธรรมชาติมันได้มาตรงไหนมันได้มาตรงที่ไปนอนหลับเมื่อเรานอนหลับแล้วมันก็เกิดสมาธิเมื่อเกิดสมาธิมันก็เกิดสติเมื่อเกิดสติมันก็เกิดปัญญามนุษย์เป็นอย่างนั้นเพราะว่ามีสมาธินอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นถ้าหากว่าคนนอนไม่หลับมันก็แย่แล้วนอนไม่หลับมันก็แย่แล้วสมาธิแย่แล้วนอนไม่หลับคนนอนไม่หลับสติมันก็ชักจะฟั่นเฟือนปัญญาก็เคยเฉียบแหลมก็หายไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ในพุทธธรรมนูญพุทธธรรมนูญมันมีอยู่3 ข้อข้อที่1สัพพปาปัสสะกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวงข้อที่2คือกุศลสูปสัมปทาการทำบุญกุศลถึงพร้อมทำความดีสัจจิตาปริโยธรรมนังข้อสุดท้ายก็ท่านทั้งหลายจงทำสมาธิพระพุทธเจ้าเขียนไว้เมื่อ 2,500 กว่าปีมาพุทธธรรมนูญไม่มีใครลบได้แล้วก็ไม่มีใครเติมได้จนป่านนี้เพราะอะไรเพราะมันเป็นของจริงทำความชั่วจะไม่ให้มันดีได้ไงทำความดีจะเป็นความชั่วไปก็ไม่ได้เพชรมันก็ต้องเป็นเพชรก้อนหินมันก็ต้องเป็นก้อนหินทีนี้เพชรเนี่ยมันอยู่ใต้ดินข
คนไปขุดมันขึ้นมาถ้าไม่มีใครไปขุดมันขึ้นมาเพชรมันก็อยู่ใต้ดินมันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรแต่มันเป็นประโยชน์ก็ต่อเมื่อคนมีสติมีปัญญาเขารู้ด้วยว่าตรงนี้มันจะมีเพชรตรงนี้มันจะมีรัตนชาติเป็นมรกตบ้างทับทิมบ้างไม่ใช่ไปขุดสเปซสปะเขาต้องมีความรู้มีความรู้สร้างความรู้ขึ้นก่อนจากหลวงพ่อไปอยู่ที่แคนาดาจากก่อนที่หลวงพ่อไปเนี่ยประมาณสัก50 ปีหรืออะไรอย่างเงี้ยแคนาดายังไม่มีบ่อเพชรแต่เวลานี้มีแล้วบ่อเพชรอยู่ที่เยลไนเป็นเพชรที่ดีด้วยทำไมเมื่อ1,000 ปีก่อนทำไมไม่ขุดก็เพราะว่ายังโง่อยู่เวลานี้เขาฉลาดแล้วเขาขุดเอาเพชรเม็ดนั้นขึ้นมาได้คนเราทุกคนนี่มีเพชรทุกคนชั่วแต่ว่าเราจะขุดขึ้นมาใช้การหรือเปล่าเมื่อเราขุดขึ้นมาใช้การเราก็ได้ของมีค่าประดับตัวเพชรมันไม่ใช่มีได้ทุกคนนี่มันจะต้องมีบางคนที่มีความสนใจแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าย่อลงมาแล้วมาหาสมาธิไม่ทำความชั่วประพฤติความดีแล้วก็ให้ทำสมาธิสมาธิมันก็มีเยอะถูกบ้างผิดบ้างตามแต่อาจารย์บางคนก็จำมาผิดถูกบางคนก็จำได้ดีบางคนก็เข้าใจได้ดีบางท่านก็เข้าใจไม่ดีได้ไม่ดีก็คือมิจฉาสมาธิไม่ดีแล้วต้องสัมมาสมาธิถ้าหากว่าเป็นมิจฉาสมาธิแล้วก็พากันไปหลงแทนที่จะได้สติดันไปได้อุปทานเข้าใจว่าตัวสมเด็จชั้นนั้นชั้นนี้สารพัดไปเที่ยวอวดเขานั่นแหละมันไม่ได้สำเร็จเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วพระพุทธเจ้าถึงได้แสดงสัมมาสมาธิพอดีหลายลองคิดดูกันแล้วกันว่าถ้าไม่พอดีเนี่ยมันจะไม่สำเร็จอาหารเราใส่ตู้เย็นไว้ตั้งเยอะเวลาเราจะรับประทานก็แค่ช้อนเดียวถ้าหากว่าเกินนั้นมันเข้าไม่ได้ใส่ช้อนเดียวแล้วก็ต้องใส่ปากด้วยมันถึงจะถูกใส่ปากแล้วเป็นไงอร่อยแล้วเป็นยังไงมีชีวิตมีโปรตีนมีวิตามินมีร่างกายสมบูรณ์อย่างนี้แล้วทีนี้ถ้าหากว่าใส่ผิดหมายความว่าใส่ทางหูซะลองดูก็ได้ใส่ทางจมูกซะลองดูก็ได้ว่ามันจะอิ่มไหมทำยังไงมันก็ไม่อิ่มเพราะมันผิดทางแต่ถ้าถูกทางใส่ปากเป็นยังไงโอ้โหอร่อยนี่มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ยสติปัญญาเนี่ยสำคัญที่เราจะต้องรู้แต่เมื่อเราจะรู้ได้จริงๆนี่มันต้องศึกษาทีนี้การศึกษาเนี่ยมันก็ต้องไปฟังไม่ฟังก็ต้องเขียนแล้วเรียกว่าสุจิกุริสุแปลว่าฟังจิตแปลว่าคิดริแปลว่าเขียนแล้วเราก็จะได้สติปัญญานั้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นอย่างที่หลวงพ่อแสดงให้ฟังแล้วว่าพระสารีบุตรท่านก็มีปัญญามากเหมือนกันในพุทธศาสนาเนี่ยแต่พอเวลาที่ไปฟังพระอัสสชิเทศนิดเดียวเท่านั้นโอ้
ปัญญาที่เรามีอยู่นั้นใช้ไม่ได้แล้วเรียกว่าเราเพิ่งจะมีดวงตาเห็นธรรมเวลานี้เองฉันใดก็ฉันนั้นในการที่เราจะได้ดวงตาเห็นธรรมต้องทำสมาธิหลวงพ่อไปสอนฝรั่งบอกว่าอยู่ทำสมาธิแล้วอยู่จะอาชีพเม่นอาชีพแปลว่าบรรลุอะไรบรรลุดีไวไอธรรมจักสุได้ดวงตาเห็นธรรมถ้าได้ดวงตาเห็นธรรมอะไรโอ้แต่ก่อนชวนให้นั่งสมาธิหนีบอกว่าสมาธิบอกมาทำสมาธิกันไม่เอาหนีไม่ได้แต่ถ้าทนเพื่อนชวนไม่ได้เพื่อนก็ชวนเอาก็ชวนเอาพอมานั่งสมาธิแล้วดวงตาเห็นธรรมพอดวงตาเห็นธรรมแม่ถ้าไม่ได้เพื่อนเราเนี่ยเราแย่เช่นเดียวกับพ่อผัวแม่ผัวของนางวิสาขาที่เขาแสดงไว้ในบาลีเป็นมิจฉาทิฏฐิที่นอกพุทธศาสนาเขาลบชีพเรื่อยพอนางวิสาขาเชิญกับนิมนต์พระพุทธเจ้ามาพระพุทธเจ้าจะเทศให้ทำสมาธิพอทำสมาธิแล้วก็ได้ดวงตาเห็นธรรมพอได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วทีนี้ก็โอ้โหลูกสะใภ้เรานี่มันยอดเห็นความดีแล้วถ้าไม่ลูกสะใภ้คนนี้มาแล้วก็ทั้งรูปสวยรวยทรัพย์ของนางวิสาขาถ้าไม่ได้ลูกสะใภ้คนนี้มาไหนเลยเราจะได้ดวงตาเห็นธรรมเราได้ดวงตาเห็นธรรมเพราะลูกสะใภ้คนนี้แท้ๆเพราะฉะนั้นตั้งเขาเป็นแม่เลยนี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนางวิสาขาก็จะได้เป็นแม่ของพ่อผัวแม่ผัวนี่ก็ไม่ใช่อื่นไกลก็คือการว่าสัจจิตะปริโยธปนังเอตังพุทธานาศาสนังเมื่อพากันทำสมาธิแล้วนั่นคือการรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนารักษาพระพุทธศาสนาก็เหมือนเรารักษาเพชรนั่นแหละเพชรมันมีค่า100 ล้านหลายร้อยล้านมันสามารถที่จะเป็นประโยชน์แก่ตัวของเราได้อย่างมหาศาลเพราะฉะนั้นธรรมะไม่ได้อยู่ที่อื่นไกลหรอกอยู่ที่ตัวของเรานี่แหละเขาเรียกว่ากายกับใจสวัสดี